对，热水。เราก็ไปเผากุ้งกันค่ะอ๋ออันนี้เราต้องให้ปริมาณกุ้งเท่ากันนะจ๊ะเพราะว่าตั้งแต่หัวบ่อถึงท้ายบ่อมุกนะคะตั้งใจอันนี้ก็ขอตั้ง热水。อันนี้นะคะก่อนที่เราจะเผากุ้งนะคะเราอยากให้กุ้งสดใหม่อร่อยเนื้อเด้ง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 นะจ๊ะต้องน็อกน้ำแข็งนะคะถ้าน็อกน้ำแข็งแล้วกุ้งเขาก็จะหยุดนิ่งอย่างนี้ไม่ใช่กุ้งก็จะนิ่งนะคะเราก็จะน็อกน้ำแข็งก่อนเอาไปก่อนอันนี้คือน็อกน้ำแข็งให้กุ้งเขาแบบตายนะอันนี้คือเรามาประกอบอาหารนะคะ เราไม่ได้แบบทารุณสัตว์อะไรนะคะกุ้งที่เราได้มานะคะ เราก็จะมาติ้งย่างกันเลยค่ะโอเคหลบมาเดี๋ยวร้อนเธอฝรั่งเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ใช้เวลา45 นาทีนะคะ เพื่อให้กุ้งสุกนะคะเดี๋ยวรอกันนะคะเพราะว่าอันนี้เราต้องให้สุกด้านหนึ่งแล้วถึงจะกลับนะจ๊ะจะให้เขาเหลืองด้านหนึ่งก่อนโอเคเข้าไปให้เขาสุกเท่ากันนะเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปเตรียมทำน้ำจิ้มกันเลยมาแห่จบมาไม่ค่ะอันนี้นะคะเป็นน้ำจิ้มรสเด็ดซิกเนเจอร์ของที่ร้านนะคะโดยที่ว่าเรายังไม่บอกใครมาก่อนนะจ๊ะว่าที่ร้านน้ำจิ้มเด็ดมากแซ่บมากว่าเรามีวัตถุดิบอะไรบ้างปรุงแบบไหนนะจ๊ะมาลองดูกันค่ะอันนี้นะคะรากผักชีค่ะอันนี้พริกขี้หนูนะคะพริกขี้หนูสวนนะจ๊ะจะเผ็ดร้อนแล้วก็จะหอมอันนี้นะคะพริกแดงจินดานะคะจะช่วยให้สีสันแล้วก็ความเผ็ดจะน้อยกว่าพริกขี้หนูนิดนึงนะอันนี้นะคะอันนี้เป็นกระเทียมอันนี้ผมบดมาให้เขาเรียกว่าอะไรให้แบบว่ามีความหยาบเล็กน้อยนะจ๊ะอันนี้คือกระเทียมเกลือค่ะอันนี้น้ำตาลทรายนะคะน้ำตาลทรายขาวค่ะแล้วก็น้ำมะนาวสดนะคะเราจะไม่ผสมไม่ผสมน้ำปลานะคะของที่ร้านนะคะจะเป็นสูตรของที่ร้านค่ะมาค่ะมาเริ่มตำกันเลยขั้นแรกนะคะเราจะมาเริ่มตำรากผักชีจ้าตำแรงมาก
เอาผ้ามารองไอ้นี่แทนแล้วเราก็ใส่เกลือเข้าไปค่ะก็เหมือนแบบว่าถ้าเป็นเรื่องแบบคนต่างจังหวัดเนอะคนต่างจังหวัดนะเขาเดี๋ยวนี้ไปดูวันนี้พาไปดูคนต่างจังหวัดเขาก็จะเรียกแบบพริกเกลือเนาะใช่ไหมพริกกับเกลือตำกันอะไรอย่างเงี้ยคนมันนอกอะเนาะเขาเรียกพริกเกลือที่ร้านคล้ายๆกันเลยจ้าเกลือจ้าเนี่ยแล้วก็คนไปคนแบบเพลินกันไปเลยจ้าแค่น้ำจิ้มครกเดียวเล่นกันฟินเลยโอเคแซ่บมากเลยจ้าโอ้ยค่ะกุ้งของเราสุกแล้วนะคะ เราก็จะเอามาขึ้นจัดจานกันเลยจ้าอันนี้วิธีเรากุ้งเราทำน็อกน้ำแข็งเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็เผาเรียบร้อยแล้วจ้าเรียบร้อยแล้วค่ะกุ้งเผาของบ้านกุ้งริมคลองนะคะค่ะเราจะมาทำต้มยำกุ้งน้ำข้นที่แบบน้ำข้นรสเด็ดกันนะจ๊ะมาเลยอย่างแรกเลยนะต้องข่าตะไคร้ใบมะกรูดที่ขาดไม่ได้เลยจ้าโอเคอันนี้เราจะปรุงเครื่องไว้เลยนะมันจะเป็นสูตรสำเร็จนะจ๊ะอันนี้เราใส่พริกที่เราตำเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็น้ำตาล2เราก็ใส่น้ำตาลไปนะคะเรียบร้อยค่ะทุกอย่างเราจะตวงเป็น2หมดเลยนะตัวเองเพราะว่าด้วยความอร่อยจ้าแล้วก็น้ำเชื่อมเนาะไม่ค่ะน้ำพริกไทยนิดนึงนะให้กลมกล่อมนะจ๊ะแล้วก็ขาดไม่ได้เลย ให้ความมันให้ความสีสวยต้องน้ำพริกเผานะคะจ้าเรียบร้อยแล้วค่ะโอเคเทนิดนึงตะแคงหม้อก็ตั้งโอเคก็ผ่าหลังแค่กระทะเราด้วยเหี้ยคุณก็วันนอนมากทำไมมึงไม่ดอกก็มาเรื่องเงินนี่เขาไม่ได้เลย มันก็น่ากลัวไปป่ะแต่เราสดๆค่ะทานสดๆแล้วเน้นสดเฮ้ยมันก็น่ากลัวไปป่ะแต่มันน่ากลัวไปเนาะเป็นเจ้าของร้านคุณทำได้คุณต้องทำได้ไม่มันถ่ายลงไม่ได้ไงไม่รู้ไม่จะมาให้มันตายก่อนไหมเอาให้มันตายก่อนเอาหรือเอาแบบมาเลยก็ได้อันนี้นะคะเราจะลวกกุ้งก่อนนะคะเพื่อที่เราจะใส่ไปในน้ำต้มยำเราก็รอเดือดนะจ๊ะอันนี้น้ำต้มยำที่เราเตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะรู้ไหมเราอะไรนะคะน้ำต้มยำปูอันนี้น้ำต้มยำที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะเรียบร้อยจ้าเสร็จแล้วค่ะต้มยำกุ้งน้ำข้นนะคะขั้นตอนสุดท้ายนะคะต้มยำกุ้งขาดไม่ได้เลยจ้าใส่นมนะจ๊ะอันนี้ผักชีนะคะอันนี้ผักชีเรื่อยๆนะจ๊ะน่ากินแต่งด้วยพริกเผาทอดค่ะเป็นพริกทอดนะจ๊ะเราก็จะเหมือนแบบว่าให้ดูน่ากิน
เรียบร้อยค่ะ ไปค่ะ ไปเสิร์ฟต้มยำกุ้งกันเรียบร้อยค่ะ กุ้งแช่น้ำปลานะจ๊ะ ดูความน่ากินแล้วแบบหิวข้าวจ้า รอบนี้นะครับ6 โมง 15นะครับแล้วเดี๋ยวจะมีเรื่องสำคัญด้วยนะครับตอนที่ผมพูดนะครับพี่เคเอาพี่เคโอเคผมได้ยินว่าพี่เค ต้องเอาไฟสปอตไลท์ อ๋อ ถ่ายยันเดินมาเสิร์ฟเร็ว พี่เค เดี๋ยวเราแป๊บนึงรอครับ